valley, wings outstretched, floats more than flies to the mountain's chest. Beneath the blue and straight for the green, the hornbill flies on and says yes. Comes down in pairs, crown light and tall, wingtips like fingers on breezes that fall. To win, to ride on and into the sky, the hornbill floats on and says yes. Yes to the valley, sure to the sky, big razor sharp, sharpshooter's eye. He is the winged ancestor of a thousand species, the proud dog ruler of a nest and a family. To the valley, to it all, the hornbill says yes. Young ones are hungry, face to the breast. He will fly lonely and find them a meal. The hornbill flies on and says yes. Yes to the valley, sure to the sky. Beak razor sharp, sharpshooter's eye. He is the winged ancestor of a thousand species, the proud dark ruler of a nest and a family. To the valley, to it all, the hornbill says yes.
Yes to the valley, sure to the sky. Big razor sharp, sharpshooter's eye. He is the winged ancestor of a thousand species, the proud dark ruler of a nest and a family, to the valley, to it all. The hornbill says yes. Yes to the valley, sure to the sky. Big razor sharp, sharp to the eye. He is the winged ancestor of a thousand species, the proud dark ruler of a nest and a family, to the valley, to it all. The hornbill says yes. ครับกลับมาแล้วกับเพลง Hornbill Yes ในรายการ English by Song English by Song มีบางคนถามว่าออกเสียงซองยังไงถูกต้องในภาษาอังกฤษมีของแถมฝากท่านวันนี้ไม่เป็นไรซองก็ได้ซองก็ได้ซองก็ได้คนเราในภาษาอังกฤษเสียงจะขึ้นจะลงก็เล่าแต่อารมณ์แต่ไม่เปลี่ยนความหมายนะครับสนุกไหม Englishby song วันนี้นะครับมีเพลงแนะนำท่านคือ Hornbill Yes เป็นการฉลองชีวิตของสมาชิกในป่าที่สำคัญนะครับคนนั้นคือท่านนกเงือกและวันนี้มากับเงือกจากอยุธยานะครับเพิ่งพูดมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาลูกรอท่านหนองและจากขอนแก่นนะครับเงือกหาไม่ได้ในขอนแก่นเพราะยังไม่ยอมสร้างทะเลที่นู่นแต่มีเงือกแผ่นดินท่านจุ๋ยครับ Hornbill Yes น่าคิดตอนแต่งเพลงนี้ขึ้นมาคนถามเลยแม่ผมเองลูกที่รักที่เพียรทำไมใช้ชื่อ Hornbill Yes และตัวแสดงความตกใจเครื่องหมายแสดงความตกใจ Yes เพราะว่านกเงือกนั้นเป็นสัตว์ที่ให้เรารู้ว่าป่านั้นสมบูรณ์ป่านั้นมีต้นไม้ใหญ่พอที่จะรับครอบครัวของเจ้านกเงือกเพราะนกเงือกต้องอาศัยอยู่ในรังที่ใหญ่เหมือนกันนะครับและจุดด้อยของนกเงือกคือเขาขุดรังเองไม่ได้เขาต้องอาศัยอยู่กับเพื่อนอาจจะเป็นหมีที่ไปขุดให้หรืออาจจะเป็นสัตว์อื่นที่ขุดให้ก่อนถึงเขาจะสร้างรังนั้นชีวิตนกเงือกน่าสนใจในวัฏจักรป่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงชื่อเพลง Hornbill Yes คำว่า Yes ในภาษาอังกฤษ Hornbill คือนกเงือกแต่ Yes นะครับนี่มีความหมายกว้างในภาษาอังกฤษแล้วแต่เราจะใช้คนมาถามอะไรเราก็ตอบแบบภาษาไทยใช่ใช่เป็นอย่างนี้ไหมใช่ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ Yes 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 Yes, yes.เบื่อคนพูดอาจจะเป็นวิธีปัดคนไป yes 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 หรืออาจจะเป็นการฉลองหรือการแสดงความเห็นด้วย yes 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 เวลาเราทำอะไรที่ดีแล้วเรารู้สึกใช่เลยภูมิใจ yes ตอนนี้ในภาษาไทยเห็นคนที่ฟังเพลงของเราในคอนเสิร์ตชอบใช้คำนี้ตอนนี้กลายเป็นคำขยายที่ชัดเขาจะเห็นเราเล่นแล้วบอกว่าโอ้พี่ใช่เลยใช่เลยไม่รู้ใช้อะไรใช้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 ตรงไหนแต่เขาใช้คำว่าใช่ yes เราเลยใช้ในชื่อเพลง Hornbill Yes Horn ตัวนกเงือกนั้นมันบอกคำว่าใช่กับป่ากับภูเขาทั้งหมดหมายถึงว่าทำให้เรามั่นใจว่าป่านั้นสมบูรณ์ที่ร้องเมื่อกี้เป็นสร้อยที่มาจากการไปดูนกเงือกดูชีวิตเขาและรู้ว่าชีวิตเขาบอกว่าใช่กับหุบเขาไม่ถึงทำให้เรารู้ว่าหุบเขานั้นอยู่สมบูรณ์ Yes to the valley Yes to the valley ให้เรารู้ว่าฟ้าในฟ้านั้นมีนกเงือกนี่คือความสมบูรณ์สมบูรณ์ของชีวิต Sure to the sky Sure to the sky Beak razor sharp Beak razor sharp จะงอยปากของนกเงือกนะครับมันคม
พราะเขาต้องเจาะไม้นะครับไปหาแมลงกินชอบกินแมลงเล็กๆหรือผลไม้ลูกผลไม้เล็กๆในป่าเพราะฉะนั้นจะงอยปากเขาต้องคมเท่าไหร่คมเท่ากับมีดกลหนวดนะครับ big razor sharp big razor sharp และนอกจากนั้นเขามีตาที่คมด้วยปากคมตาคมในภาษาอังกฤษคือมองอะไรแม่นมองอะไรและเห็นหมดเก่ง sharp shooter's eye ตาที่คมตาที่มองเห็นทุกอย่างเวลาเรามีใครยิงปืนนะครับแล้วยิงเก่งยิงโดนเป้าตลอดเราจะใช้คำว่าคนนี้เป็น sharp shooter sharp shooter sharp shooter big razor sharp sharp shooter's eye เขาคือนกเงือกนั้นคือบรรพบุรุษบรรพบุรุษของพันเป็นพันของนกลูกหลานเป็นร้อยร้อยล้านล้าน he is the winged ancestor คำนี้คือบรรพบุรุษนะครับและลูกหลานเราคือ descendant แต่บรรพบุรุษคือ ancestor ที่ติดปีกก็ winged he is the winged ancestor of a thousand species ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า thousand บางครั้งไม่ได้หมายถึงหมายเลขพันนะครับหมายถึงเยอะมากเยอะมาก a thousand หรือบางครั้งใช้คำว่า million ล้านซึ่งแปลว่าเยอะมาก he is the winged ancestor of a thousand species เขาคือผู้ปกครองที่มืดและที่ภูมิใจมืดหมายถึงสีดำตัวสีดำและภูมิใจนกเงือกจะเป็นสัตว์ตัวเฉพาะตัวผู้ที่ชอบแสดงความภูมิใจเวลาอยู่ในช่วงฤดูหาคู่จะแสดงความภูมิใจว่าเลือกข้าพเจ้าชีวิตท่านจะดีขึ้น He is the winged ancestor of a thousand species the proud dark ruler of a nest เป็นผู้ปกครองอะไรบ้างเป็นผู้ปกครองรังนั้นที่สร้างไว้เป็นผู้ปกครองครอบครัว of a nest of the family ครอบครัวของเขา and to the valley to it all สำหรับหุบเขาสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนกเงือกนั้นตะโกนว่าใช่อันนี้คือภาษาเพลงนะครับไม่ได้แปลว่านกเงือกมีปากที่จะพูดคำว่าใช่เลยพี่แต่หมายถึงตัวเขาเป็นสัญลักษณ์ของป่าที่แสดงให้เราเห็นว่าใช่เลยป่านี้สมบูรณ์ Yes to the valley sure to the sky big razor sharp sharpshooter's eye he is the winged ancestor of a thousand species the proud dark ruler of a nest and a family to the valley to it all the hornbill cries yes ถ้าบอกว่านกเงือก cries yes ตะโกน cry ในภาษาอังกฤษแปลได้ว่าร้องไห้แต่สำหรับสัตว์ป่าแปลว่าเสียงตะโกนก็ได้หรือเสียงร้องของนกชนิดนั้นได้ร้องว่าใช่ก็ได้นกเงือกนั้นนอกจากนั้นในเพลงนกเงือกใช่ของเรา Wonder Yes เราอย่างพูดถึงวิถีชีวิตของเขาค่อนข้างละเอียดที่เราไปดูไปสัมผัสมาถ้าอยากรู้มากกว่านี้มูลนิธินกเงือกของอาจารย์พีรายจะรู้มากที่สุดเป็นผู้นำคนหนึ่งในโลกเราที่รู้เรื่องนกเงือกมากๆนอกจากสร้อยนั้นที่เราร้องเมื่อกี้ท่อนแรกขึ้นมาบอกว่า out from the valley ออกจากหุบเขาเขายังอ้าปีกกว้าง wings outstretched นกเงือกมีปีกที่กว้าง out from the valley wings outstretched floats more than flies ลอยมากกว่าบินตัวเขาปลื้มเลยเวลาเขาอาปีกเขาลอยบนฟ้ามันสวย floats more than flies to the mountain's chest และบินและลอยเข้าไปสู่อกภูเขานะครับเข้าไปในนั้นเลยถ้าดูจากไกล floats more than flies to the mountain's chest beneath the blue ใต้สีฟ้าใต้ฟ้าของเรา beneath the blueand straight for the green คือเข้าไปสู่สีเขียวอย่างตรงภาษาอังกฤษถ้าใช้คำว่า straight for คือเข้าไปสู่อะไรสักอย่างโดยไม่มีอะไรรบกวนมีสมาธิ beneath the blue and straight for the green the hornbill flies on says yes นกเงือกบินต่อบอกว่าใช่
แล้วก็เล่าชีวิตคู่เพราะชีวิตครอบครัวนกเงือกมันน่ารักไม่รู้คนทำลายได้ยังไงบอกว่าลงมาเป็นคู่และหงอนบนหัวนี้เขาชอบรักษาไว้สูงบอกว่า come down in pairs เขาลงมาเป็นคู่พ่อแม่ crown riding tall หงอนคือ crown riding tall อยู่สูง wingtips like fingers ปลายนิ้วปลายปีกนะครับดูเหมือนนิ้วมันสวยดีของนกเงือกนะครับแต่อย่าไปจับมือกับเขานะครับเพราะบินสูงเดี๋ยวน่ากลัว Wingtips like fingers on breezes that fall เขารู้จักการใช้ลมแต่ลมไม่ใช่ลมแรงนะครับเป็นลมอ่อนๆในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า breeze สำหรับลมที่พัดมาแบบไม่หนักน่ารักมาลูบเรากลายเป็นสำนวนในภาษาอังกฤษสำหรับสิ่งที่ง่ายเราใช้คำว่า it's a breeze สำหรับสิ่งที่ง่ายเพราะเป็นลมที่พัดมาแบบอ่อนๆนิ่มๆ Wingtips like fingers on breezes that fall To wind to ride on ลมอ่อนๆนั้นไหลลงมาในหุบเขากลายเป็นลมแรง Breeze กลายเป็นลมนะครับแรงกว่า To wind to ride on คือลอยไปอีกจริงๆ ride on แปลตรงคือขี่ไปแต่ในภาษาอังกฤษในภาษาเพลงสามารถใช้แปลว่าลอยไป to wind to ride on and into the sky เข้าไปในฟ้า the hornbill flies on says yes นกเงือกบินต่อบอกว่าใช่ชีวิตนกเงือกนั้นนะครับอาศัยอยู่ด้วยความสมบูรณ์ของป่าและศัตรูมีเยอะเขาสู้ไม่เก่งเป็นเรื่องเศร้าหน่อยเวลาอยู่ในรังแม่จะคลอดลูกจะมีลูกในช่วงเดือนมกรานะครับและจะปิดรังด้วยโคลนกับกิ่งไม้และหญ้าต่างๆและใช้น้ำลายของตัวเองค่อยๆแปะไว้เหลือแต่ช่องเล็กๆและเฝ้าลูก5เดือนถึงเดือนพฤษภาและลูกนั้นเวลาแม่เฝ้าลูกนะครับแม่ขนล่วงหมดเลยไม่มีขนเหลือก็อยู่แบบนั้นในรังดูแลลูก